อยู่กันที่จิโรซูค่ะเคยแบกเต้เที่ยวค่ะวันนี้ก็มาเล่นน้ำตกจิโรซูรอบๆยอดเลยนะคะๆถ้ามาเราต้องมาให้ถึงต้องเข้ามาเล่นน้ำแต่บอกเลยว่าน้ำแรงมากน้ำแรงมากลมแรงมากเต็มหน้าจอหมดค่ะดูรอบๆตอนนี้เทยแบกเป้เที่ยวเราอยู่ที่จังหวัดตากนะคะอำเภออุ้มผาคีแล้วก็วันนี้เราจะไปน้ำตกปิตูโกหรือน้ำตกรูปหัวใจนะคะด้านหลังทีมงานกำลังเดินเข้ามาค่ะนี่เป็นจุดเริ่มแรกที่เราเดินจากนี้เดินไปแคมป์ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะทางก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่พรุ่งนี้ทางจะยากกว่านี้อีกเดี๋ยวยังไงถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะเทยแบกเป้เที่ยวจากจังหวัดตากค่ะกล้องหน่อยตอนนี้เทยแบกเป้เที่ยวเราอยู่ที่มันจะเป็นน้ำตกก่อนจะขึ้นไปน้ำตกปิตูโกค่ะตอนนี้ก็มาถึงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอาบน้ำดูผู้ชายด้านหลังด้วยค่ะยัวจ้ายัวเทยแบกเป้เที่ยวค่ะน้ำตกปิตูโกแล้วบอกเลยว่าเอาเบียร์แช่น้ำนะอร่อยกินอย่างนี้กินได้ทุกคืนบอกเลยว่ากินแบบนี้กินได้ทุกคืนแบบยุบอาหารเย็นวันนี้นะคะนี่มากรับตามีน้ำไทยคือมากรับตานี่ที่ก่อนที่เราจะเข้าเดินไปดูน้ำตกปิตูโกพรุ่งนี้เช้าอาหารเย็นได้บรรยากาศมากน้อง3 คนแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพของน้องทุกคนที่เจอกันวันนี้ด้วยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณที่มาค่ะขับรถมาจากระยองถือว่าเป็นเกียรติแก่เทยแบกเป้เที่ยวมากค่ะเคยพาคาเซเที่ยวนี้ค่ะดื่มไหมครับดื่มครับได้อิสรภาพค่ะมิตรภาพอิสรภาพจากยังหรอนานๆฉันได้เที่ยวเธอไปให้ยาวอันนี้พี่เด่นค่ะอันนี้อังอยากหยุดก็ไว้ตรงนี้อาโบน้ำพร้อมกับส่งสัญญาณให้ฉันชอบอันนี้บิงเก่งมากบิงบิงบิงมีความปี
เดี๋ยวกันนะ ให้นิยามว่าวิ่งไม้หน่อย อันนี้กระเทยไม่เต็มแล้วไม่สวย อันนี้กอล์ฟจริงที่กอดติดกูทุกทีบ่เคยเลยตอนนี้ทีมงานเทยแบบไปเที่ยวเรานะคะกำลังเดินขึ้นดอย 10 กิโล เพื่อไปชมวิวพอยต์แล้วก็ทะเลหมอกแม่น้ำบิโกแม่น้ำรูปหัวใจสำหรับใครมาแนะนำนะคะลำโพงต้องมี เพื่อความอรรถรสของการเดินป่าชะนีไหวไหมพาร์ทเช้าพาร์ทแรกก็คือเดินขึ้นอย่างเดียวครับเดินขึ้น แล้วก็พาร์ทบ่ายก็คือเดินลงแล้วไปที่น้ำตก แต่ช่วงเช้าอากาศเย็นดีค่ะ ลมพัด มีฝนตกปล่อยๆยั่วจ้ะแม่ไปอยู่ตัวด้านหลังเป็นน้ำตกปิตูโกรูปหัวใจ แต่ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยเยอะน้ำไม่เยอะ ใช่ ที่จริงถ้าน้ำเยอะมันจะแบบว่าตรงนี้ก็ฟูตรงนี้ก็ฟูเต็มบรรยากาศรอบๆน้ำตกปิตูโกเธอไปเที่ยวค่ะใกล้จะถึงจุดสูงสุดของดอยม่วงแล้วค่ะเดินขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นไปทะเลหมอกรอบๆค่ะเหนื่อยมากแต่ก็สวยมากเช่นกันถ้าใครไม่มาบอกเลยว่าเสียดายมากต้องมาให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่นี่คือปิตูโกค่ะจังหวัดตากและดูตรงนู้นกลางทะเลหมอกเห็นไหมคะเป็นรูปน้ำตกอากาศดีมากสดชื่นมากแล้วก็ทะเลหมอกฟูมากค่ะเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนอย่างเช้าแล้วก็ฝนหยุดก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมาพักกันที่นี่ก่อนขึ้นไปอีกข้างบนค่ะนี่ตอนนี้เรานั่งอยู่เชิงอ้อยหินเป็นจุดนั่งจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าใครไม่กล้านะบอกเลยว่าเสียวดีค่ะแต่กระเทยสู้ตายวิวสวยเดี๋ยวแผนกล้องไปให้ดู
ลันลันลันยั่วยั่วแม่ยั่วยั่วยั่วมาดาวลงไปเลยค่ะแม่ ต้องกระตุ้นนางตลอดอ่ะ ไม่งั้นนางต้องให้จังหวะนางตลอด5 6 7 8แล้วดาวไปมานี่คือน้ำแรกค่ะเย็นมาก อร่อยด้วย เข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลาย